ลมแรงมากเลยดูดิหลังคาผมสั่นไปหมดแล้วเนี่ยดูดิเนี่ยเห็นป่ะหลังคากูสั่นต้นไม้เอียงดูนะดูอะไรนี่นะลมแรงมากเลยเนี่ยเดี๋ยวจะทำกระถางเดี๋ยวจะตั้งเสาข้างล่างนี้อ่ะแล้วอีกด้านนึงก็ปลูกตรงนี้เลยข้างบนเนี่ยโอ้ยต้นไม้เอ็นเลยนะแรงมากเนี่ยเบาลงมาหน่อยแล้วเมื่อกี้แรงชิบหายเลยเนี่ยอยากเราต้องทำไงอ่ะด้านนี้ที่ออกไข่ทำที่นอนสูงเท่านี้พอสูงเท่านี้เสร็จแล้วให้มันกระโดดข้ามไปข้างนอกไปทำที่มันเดินลงไปล้อมรั้วตรงนี้เลยแต่เสาเนี้ยล้อมไปมันไม้อ่ะแต่พอให้มันออกมาเดินเล่นข้างนอกกินอาหารข้างนอกด้วยล้อมเนี่ยเสาเนี้ยห้องนี้เหี้ยเสาคือเป็นไรเสาแตกเท้าบิ่นหรือยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยคลิปแล้วไปดูตรงที่เทียบเลยนะที่พูดเลยแห้งยังวะนี่เริ่มแห้งแล้วกดลงไปแล้วผมไม่เดินได้แล้วมั้งเนี่ยยังไม่แห้งมากแต่ก็พอได้ ตรงนี้แหกยัง
ตรงนี้แข็งแล้วตรงนี้เดินได้แล้วนี่เฮ้ยอย่างนี้เดินได้แล้วเดี๋ยวสแลมปิวส่วนล้อมข้างนอกเราจะใช้สังกะสีไปล้อมแล้วไม้เฮี้ยแล้วหล่นมาไงเนี่ยแหมเหมาะเลยพอดีเลยนกทำอะไรกันโหไข่ปิ้นมาตรงนี้เลยเหรอเยอะยังโหเยอะแล้วนี่นะออกมาหน่อยเยอะจังเลยหลายลูกแล้วเก่งว่ะเก่งยังเลยเนี่ยคนเนี้ยแล้วดูตัวนี้หน่อยโอ้ตัวนี้ก็มีหลายลูกเหมือนกันนี่นะกกไปงุนก็มีโอ้ทำไมคนคว่ำอย่างนี้ล่ะโอ้โหพังชิบหายหมดแล้วหายตั้งกันดีกว่ามันเปื้อนอะไรอ่ะขี้เถ้าเหรอกินแม่งเหรอคุณตั้งยี่เกียจเนี่ยตั้งถ้าโดนหลอกโง่จริงเฮ้ยเข้าไปไม่เอาไม่แน่น
แค่นี้แหละบ๊ายบายลมยังแรงอยู่เลยโหต้นกล้วยงอ